สวัสดีครับวันนี้จะพามาซ่อมเตารีดของฟิลิปนะครับอาการเสียของตัวเครื่องนะครับที่ลูกค้าแจ้งไอน้ำหยดหน้าเตานะครับไอน้ำไม่ออกนะครับเดี๋ยวผมจะพาเทสเครื่องดูก่อนนะครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับทำการเปิดเครื่องนะครับเพื่อเทสเครื่องนะครับได้ยินเสียงวาล์วน้ำรีเซ็ตเลยนะครับได้ยินเสียงปั๊มน้ำทำงานเลยนะครับตัวนี้หน้าเตาร้อนปกตินะครับเครื่องพร้อมใช้งานเลยนะครับเดี๋ยวผมกดปุ่มจ่ายน้ำนะครับตัวนี้ไอ้น้ำออกนะครับสักพักหนึ่งนะครับจะได้ยินเสียงวาล์วน้ำนะครับจับดูในส่วนของตัวสายท่อน้ำนะครับจะร้อนนะครับสายท่อน้ำร้อนมากเลยนะครับเหมือนว่าไอ้น้ำออกว่างไม่ออกว่างนะครับที่หน้าเตาตอนนี้ไม่ออกนะครับวิเคราะห์อาการเสียได้2อย่างนะครับกับอาการที่เกิดขึ้นข้างต้นนะครับ1นะครับในส่วนของตัวโซลานอยวาล์วนะครับหรือตัววาล์วน้ำนะครับดึงไม่สุดนะครับทำให้เปิดวาล์วไม่สุดนะครับ2นะครับในส่วนของตัวหน้าเตาตันนะครับอาจจะเกิดจากคราบหินปูนเกาะนะครับเดี๋ยวผมพาแกะเครื่องนะครับเพื่อตรวจสอบข้างในเครื่องนะครับจะพาตรวจสอบในส่วนของตัววาล์วน้ำก่อนนะครับว่าในส่วนของตัวชุดวาล์วน้ำผิดปกติหรือเปล่านะครับเดี๋ยวทำการแกะเครื่องครับผมจะพาแกะในส่วนของตัวเครื่องนะครับ
เครื่องนี้มีน็อตทั้งหมด8ตัวนะครับนำสายแพรก่อนนะครับสายท่อน้ำนะครับผมจะพาถอดในส่วนของตัวสายท่อน้ำนะครับที่ต่อเข้ากับวาล์วน้ำนะครับคือตัวนี้นะครับอิเล็กโทรวาล์วที่ปล่อยน้ำไปในส่วนของตัวหน้าเตานะครับใส่ไขควงแบนนะครับรันท่อน้ำออกนะครับผมจะใช้ในส่วนของตัวท่อยางนะครับต่อแทนท่อสายน้ำนะครับจะนำท่อนะครับออกมาฝั่งนี้นะครับส่วนตัวนี้นะครับก็จะลอยไว้อย่างนี้นะครับจะใส่ในส่วนของตัวโครงบนนะครับสายท่อน้ำย้อนกลับนะครับผมจะครอบไว้ก่อนนะครับใส่ในส่วนของตัวแทงน้ำนะครับเข้าที่นะครับเดี๋ยวทำการเปิดเครื่องเพื่อลองเครื่องอีกรอบหนึ่งนะครับเปิดเครื่องนะครับส่วนตัวสายปลายท่อนะครับที่เราต่อออกมานะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวรอไฟแสดงสถานะผมใช้งานหยุดกระพริบก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยกดปุ่มจ่ายน้ำนะครับที่ผมพาเทสอย่างนี้นะครับก็คือว่าเราจะแยกระหว่างวาล์วน้ำนะครับกับในส่วนของตัวซุดหน้าเตาและสายท่อน้ำนะครับว่าตันในระบบไหนนะครับสมมุตินะครับว่าผมกดปุ่มจ่ายน้ำไปนะครับน้ำออกตรงสายที่ผมต่อรองนะครับออกแรงมากครับก็แสดงว่าตัววาล์วน้ำปกติเราค่อยไปตรวจสอบในส่วนของตัวซุดหน้าเตาตันหรือเปล่าหรือในส่วนของตัวสายท่อน้ำตันหรือเปล่านะครับแต่ถ้าออกเบานะครับก็ในส่วนของตัวอิเล็กโทรวาล์วเสียนะครับเดี๋ยวรอไฟหยุดกระพริบก่อนนะครับตอนนี้เครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะครับเดี๋ยวผมทำการกดปุ่มจ่ายน้ำนะครับ
สังเกตดูนะครับได้ยินเสียงวาล์วน้ำทำงานนะครับแต่น้ำไม่ออกเลยนะครับที่ตรงปลายท่อที่ผมต่อรองไว้นะครับเนี่ยไม่มีน้ำออกเลยครับเริ่มมีน้ำออกแล้วนะครับเห็นไหมครับออกเป็นบางจังหวะนะครับออกมานะครับน้ำนั่นครับไม่ออกอีกแล้วครับออกครับเห็นไหมครับออกแรงมากเลยครับออกเป็นจังหวะน้ำออกเป็นจังหวะนะครับเห็นไหมครับเริ่มจะออกแล้วครับเหมือนกับว่าคอยวาล์วด้านในมันดึงไม่สุดนะครับทำให้น้ำออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับบางครั้งก็น้ำออกบางครั้งก็น้ำไม่ออกนะครับออกแค่แป๊บเดียวนะครับตอนนี้ไม่ออกเลยนะครับเดี๋ยวผมทำการปิดเครื่องก่อนนะครับผมจะพามาถอดเปลี่ยนในส่วนของตัววาล์วน้ำนะครับคือตัวนี้นะครับตัวโซเลนอยด์วาล์วด้วยตัวอิเล็กโทรวาล์วนะครับเดี๋ยวจะถอดในส่วนของตัวท่อที่เราต่อเพื่อใช้ไว้รองนะครับออกจากวงจรก่อนครับถอดสายไฟมาเลี้ยงออกก่อนนะครับถอดในส่วนของตัวสายเซ็นเซอร์ด้วยนะครับจะใช้ในส่วนของตัวปัจแจนะครับหมุนตรงนี้นะครับหมุนในส่วนของตัวคอยก่อนนะครับจะใช้ในส่วนของตัวบล็อกเบอร์12นะครับตัวนี้ต้องถอดในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ก่อนนะครับตรงกลางนี้นะครับถ้าไม่ถอดเซ็นเซอร์นะครับเวลาหมุนวาล์วมาตัววาล์วน้ำจะติดไม่สามารถถอดออกได้นะครับตัวนี้นะครับตัวเซ็นเซอร์นะครับต้องถอดออกก่อนนะครับจากนั้นก็ทำการหมุนวาล์วนะครับ
ถอดในส่วนตัววาล์วออกได้แล้วนะครับนี่คือวาล์วน้ำตัวใหม่นะครับสั่งซื้อมาจากบริษัทนะครับเดี๋ยวผมจะถอดในส่วนของตัวคอยล์ออกก่อนนะครับเหลือเฉพาะวาล์วด้านในนะครับเดี๋ยวค่อยมาหมุนวาล์วน้ำนะครับที่เราจะใส่เข้าไปในวงจรนะครับเดี๋ยวทาในส่วนของตัวกาวล็อกเกลียวก่อนนะครับใส่ในส่วนของตัวคอยวาล์วตัวใหม่ด้วยนะครับใส่ประแจนะครับหมุนให้แน่นนะครับจากนั้นใส่ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะครับหยอดกาวล็อกเกลียวด้วยนะครับกันน้ำรั่วนะครับจากนั้นใส่ในส่วนของตัวสายเซ็นเซอร์นะครับสายไฟที่มาเลี้ยงในส่วนของตัวคอยวาล์วนะครับแล้วจะเทสใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับใส่ท่อยางนะครับใส่ในส่วนของตัวครอบบนนะครับสายแพรนะครับสายท่อน้ำย้อนกลับนะครับทำการเปิดเครื่องเพื่อเทสดูอีกรอบหนึ่งครับเดี๋ยวรอเครื่องผมใช้งานก่อนนะครับตอนนี้เครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะครับตรงนี้คือปลายท่อนะครับที่ผมต่อมาเพื่อทดสอบเครื่องนะครับเดี๋ยวผมกดปุ่มจ่ายน้ำนะครับ
ตอนนี้ไอ้น้ำออกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูความแดงของไอ้น้ำนะครับถ้าเครื่องปกตินะครับไอ้น้ำจะออกแดงนะครับเห็นนะครับแก้วอยู่ไกลๆยังโดนเลยนะครับเห็นไหมครับกระดาษยังปลิวเลยครับขวดน้ำยังล้มเลยครับวาล์วน้ำนะครับถ้าเทสได้อย่างนี้แสดงว่าวาล์วปกตินะครับวาล์วน้ำไม่ตันนะครับออกแดงอย่างนี้นะครับเดี๋ยวรอให้เครื่องเย็นก่อนนะครับเดี๋ยวผมพาใส่สายท่อน้ำเข้าที่ให้เรียบร้อยนะครับเมื่อเครื่องเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาใส่สายท่อน้ำเข้าที่ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเอาสายน้ำที่เราใช้ในการเทสออกก่อนนะครับใส่สายยางท่อน้ำกลับที่ให้เรียบร้อยนะครับทำการรัดสายให้เรียบร้อยครับทำการครอบฝาบนนะครับจากนั้นประกอบน็อตให้เรียบร้อยนะครับหลังจากที่ผมเปลี่ยนในส่วนของตัววาล์วน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะพาประกอบในส่วนของตัวเครื่องนะครับทำการเปิดเครื่องเทสดูอีกรอบหนึ่งครับเดี๋ยวรอไฟพร้อมใช้งานก่อนนะครับเครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะครับเดี๋ยวผมกดปุ่มจ่ายน้ำนะครับเพื่อเทสเครื่องนะครับ
ตอนนี้ไอ้น้ำออกปกติแล้วนะครับไอ้น้ำออกต่อเนื่องเลยนะครับสรุปอาการเสียนะครับของเตารีดฟินดิบนะครับอาการไอ้น้ำไม่ออกนะครับไอ้น้ำออกแป๊บเดียวแล้วก็หยุดนะครับไอ้น้ำออกเบานะครับตัวนี้มีวาล์วน้ำเสียหนึ่งตัวนะครับในส่วนของตัวโซเลนอยด์วาล์วนะครับหรืออิเล็กโทรวาล์วนะครับเสียในลักษณะน่าจะเป็นตัววาล์วด้านในครับเปิดไม่สุดนะครับน่าจะเป็นตัวสปริงด้านในมันล้านะครับผมพยายามถอดแล้วครับเมื่อกี้ถอดไม่ได้นะครับว่าจะถอดให้ดูขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับขอบคุณมากๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม